เคครับโลกยุคน้ำแข็งนะครับ ก็มันอาจจะเป็นมีส่วนทำให้มนุษย์เราต้องล่าสัตว์มาเป็นอาหารแล้วก็สัตว์ก็จะสูญพันธุ์ไปเยอะมากนะครับ แต่ว่ามนุษย์เองเนี่ยก็จะได้รับผลเหมือนกันนะการที่มนุษย์ทำลายทรัพยากรลงไปเยอะๆนี่นะครับมนุษย์ก็อาจจะสุดท้ายก็จะต้องเดือดร้อนในที่สุดนะรูปนี้ดูแล้วเข้าใจว่ายังไงนะลิงมาเป็นคล้ายๆว่าค่อยๆยืนขึ้นแล้วก็เดินเป็นคนกับข้างล่างคือเงาอ่ะดูแล้วใครเข้าใจว่ายังไงนี้ไปแปลความหมายออกบ้างอืมทำไมตรงนี้เป็นต้นไม้ที่มันดูทึบๆแล้วทำไมตัวนี้ต้นไม้มันค่อยๆเหี่ยวแต่ขณะที่คนค่อยๆยืนแล้วออกไหม แล้วต้นไม้เริ่มตายขึ้นใช่ไหมคะพอเริ่มคนมีพัฒนาการต้นไม้จะน้อยลงใช่ไหมคะประมาณนั้นแหละครับคือรูปนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบว่าคนเราเนี่ยพอเริ่มเจริญขึ้นเนาะเราก็ทำลายทรัพยากรทำลายธรรมชาติมากขึ้นอาจจะเป็นจริงนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันจะมีอ่าหลักฐานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆว่ายุคสมัยของคนเราเนี่ยกลายเป็นยุคสมัยที่น่าจะทำให้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งใครเคยได้ยินบ้างว่าโลกมีการสูญพันธุ์มาแล้วตั้ง5 ครั้ง ตอนนี้มันอาจจะเข้าสู่การสูญพันธุ์ครั้งที่6ก็ได้แต่สาเหตุอาจจะไม่ได้มาจากธรรมชาติแล้วสาเหตุอาจจะมาจากมนุษย์นะครับนี่นะฮะทีนี้เดี๋ยวคุณจะให้ดูวิดีโอนิดหน่อยนะครับว่ามันมียุคสมัยของมนุษย์เนี่ยฮะที่เขาตั้งชื่อกันใหม่เลยว่า Anthropocene เนาะคือจริงๆแล้วเนี่ยทางธรณีวิทยาเขาก็มีไพลสโตซีนโฮโลซีนอะไรเนี่ยนะครับก็เป็นหลักฐานจากทางธรณีวิทยาแต่ว่าเขากำลังมองว่ามนุษย์เนี่ยอาจจะสร้างยุคใหม่ขึ้นมาซึ่งเป็นยุคที่มนุษย์นี่แหละมีผลต่อพวกธรรมชาติมากเลยจนกระทั่งมีความแตกต่างจากยุคอื่นๆชัดเจนนะครับเนาะเช่นอะไรเช่นนี่เห็นไหมฮะเราโค่นต้นเราทำให้สัตว์สูญพันธุ์เยอะมากสีฟ้าไม่ใช่สีม่วงเนี่ยคือปริมาณมนุษย์นะตั้งแต่200 กว่าปีที่ผ่านมาซึ่งถ้ามนุษย์เพิ่มขึ้นสีเขียวก็คือสัตว์ที่ถูกล่าจนสูญพันธุ์เห็นไหมฮะตามกันมาเลยมนุษย์เพิ่มก็ล่าสัตว์เพิ่มเนาะทีนี้มนุษย์เพิ่มนี่นะครับสีน้ำตาลเนี่ยก็ทำลายป่าเพิ่มสีม่วงนี่คือป่าก็เห็นว่าเส้นมันก็ขึ้นไปตามกันระยะเวลาก็คือประมาณ200 ปีกว่าๆนี่นะครับก็สันนิษฐานว่าการที่มนุษย์เพิ่มขึ้นอย่างนี้นะคือการที่มนุษย์ต้องไปหาทรัพยากรมาใช้เพื่อการกินการอยู่นะก็จะต้องทำลายป่าไม้มากขึ้นข้อมูลบอกว่าทุกๆ1 นาทีเนี่ยนะครับป่าเนี่ยถูกทำลายไปประมาณเท่ากับ20 สนามฟุตบอลเชียวละโอ้สนามฟุตบอลนี่กว้างใหญ่เลยนะครับเกือบไร่กว่าๆนะฮะแต่ว่าเราใช้พื้นที่ในสนามฟุตบอล1 นาทีเนี่ยหายไป20 สนามนั่นคือป่าไม้ที่หายไปเนาะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังน่าเป็นห่วงคือเห็นไหมขณะที่เส้นมนุษย์เพิ่มขึ้นเส้นอุณหภูมิของโลกก็เพิ่มขึ้นเช่นกันโอ้แสดงว่ามนุษย์เนี่ย200 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะมีส่วนในการทำให้อุณหภูมิโลกร้อนขึ้นนะเขาก็คาดการณ์ว่าถ้าเป็นอย่างนี้อีกนะครับ20 ปีข้างหน้าเนี่ยเด็กๆอาจจะได้อยู่ในโลกที่ร้อนกว่าเดิม 1.5 องศาโอ้ยขนาดนี้นะฮะตอนนี้เราขึ้นมาจากเดิมประมาณ1 องศาแล้วนะถ้าขึ้นมากว่านี้อีก 1.5 องศาเนี่ยมีหวังว่าเราได้เจออะไรประหลาดมากเลยเนาะอาจจะเจอพายุปีหนึ่งไม่รู้เป็นกี่สิบลูกก็ไม่รู้ล่ะน้ำทะเลอาจจะท่วมขึ้นมาเข้ามาในบ้านเรา ทีนี้เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่คนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขากังวลกันว่ามนุษย์กำลังจะสร้างยุคใหม่ขึ้นมายุคที่เรียกว่าแอนโทรโพซีนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ายุคแอนโทรโพซีนเนี่ยมันมีที่มาอย่างไงแล้วก็เรื่องราวของมันเป็นยังไงนะฮะกูเปิดวิดีโอให้ดูแป๊บหนึ่งเอาละเปิดเสียงก่อน Planet. For example, our numbers have swelled to over 7 billion people, consuming resources at an ever-increasing rate. เริ่มใหม่
In the 4.6 billion year history of Earth, we humans are just a blip. We've been around for about 200,000 years, or less than 1/100th of 1% of the Earth's timeline. Yet, in that sliver of time, we've made an unmistakable impact on the planet. For example, our numbers have swelled to over 7 billion people, consuming resources at an ever-increasing rate. As we've grown, we've made our mark on the world's forests. There are about half as many trees now as there were at the dawn of human civilization. We've altered more than 50% of the Earth's land by clearing fields, building cities, damming rivers, and even removing mountaintops in search of coal. We've also changed our atmosphere. The carbon dioxide we generated during the early Industrial Revolution is still warming the planet today, along with all our emissions since then. Even if we were to stop emitting CO2 right now, the gas we've already pumped into the atmosphere would last for tens of thousands of years. And so would the higher temperatures and rising sea levels it causes. We've affected other species as well. Our actions have stressed plant and animal populations around the world. In mammals alone, the extinction rate is now 55 times higher than before humans existed. We've caused so many changes to the planet so quickly that scientists have given this time period its own name. They're calling it the Anthropocene, or the Age of Humans. หยุดแค่นี้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมฮะก็คือคนที่เราเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ 7,000 ล้านคนเนี่ยนะนี่เนาะตอนเนี้ย 7,000 ล้านคนนี้กำลังใช้ทรัพยากรอย่างมโหฬารเลยนะฮะป่าไม้หายไปเกือบครึ่งแล้วนะครับป่าไม้หายไปเกือบครึ่งนึงแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์นะครับยังค้างอยู่นานเลยนะครับถึงแม้เราจะหยุดปล่อยแล้วเนี่ยมันก็จะค้างอยู่เป็นนับหมื่นปีสัตว์บนโลกนี้นะครับหายไป50กว่าเท่านะครับอัตราความเร็วของการหายไปเนี่ยนะครับเร็วมากเลยนะฮะ Higher than before humans existed. We've caused so many changes to the planet so quickly that scientists have given this time period its own name. They're calling it the นี่ Anthropocene, คือยุคของม or นุษย์ครอง the โลก Age นะครับ of Humans. นะยุคที่มนุษย์ครองโลกซึ่ง Like the มัน Pleistocene แค่แป๊บ and เดียวเองนะครับ Holocene, ถ้าเทียบกับเวลา the ที่โลกมีอยู่ Anthropocene เนี่ย represents แป๊บเดียว a เอง segment of the Earth's timeline. It includes things like the rise of fossil fuels as an energy source, the industrialization of agriculture, and the urbanization of more than half the world's population. We've caused a cascade of effects that have altered the landscape, the climate, the animals and plants around us, and even our own way of life. But these kinds of changes aren't unprecedented. In fact, the Earth is constantly in flux. Throughout its history, continents have broken apart and come together. Ocean currents have shifted and climates have fluctuated. Species have died out and new ones have emerged. So, how is this shift different? Right now, one species alone is driving these changes. What's even more unique is that we know we're doing it. That alone could be the most important shift in how we see ourselves today. By acknowledging that we're actively shaping the future of the planet, we can determine what shape that future will take. Now it's up to us to decide. นั่นแหละครับเขาก็ถามเราว่าแล้วเราจะทำยังไงกับโลกใบนี้ดีเพราะว่าตอนที่ผ่านมานี่นะครับโลกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าธรรมชาติใช่ไหมมีการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกมีแผ่นดินไหวหรือว่ามีการที่มีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงมีอุกกาบาตมาชนทีนี้เนี่ยตอนนี้เหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดมาเร็วแต่ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นคือคนนี่แหละครับเนาะคนที่กำลังจะสร้างอะไรกับโลกได้เร็วกว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นก็ได้นั่นเขาถามว่าแล้วเราจะเปลี่ยนแปลงโลกไปในทางไหนนะครับทีนี้เทียนสวัสดีครับเทียนมาแล้วเนาะสวัสดีครับ ได้ยินเสียงแล้วครับทีนี้ครูมีตัวอย่างของอาณาจักรที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของตัวเองเด็กๆเคยเห็นรูปปั้นนี้ไหมรูปปั้นนี้รู้จักไหมรูปปั้นโมอายนี่ไงรูปปั้นโมอายเนาะอันเนี้ยเป็นเกาะหนึ่งที่อยู่ห่างไกลจากฝั่งมากเลยอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกก็เรียกว่าเกาะอีสเตอร์นะครับเกาะอีสเตอร์เนี่ยมี
ความอุดมสมบูรณ์มากก่อนที่มนุษย์จะไปถึง แต่พอมนุษย์ไปถึงเมื่อราวๆประมาณพันกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับปรากฏว่ามนุษย์เนี่ยไปปุ๊บเนี่ยนะก็ค่อยๆเปลี่ยนพื้นที่นะครับเป็นการเกษตรนะคือถางป่าเลยถางป่าเอาต้นไม้ออกแล้วก็ปลูกพืชเสร็จแล้วก็มีการเอาพืชเอาต้นไม้มาเผาเป็นเชื้อเพลิงบ้างมาสร้างบ้านมาขุดเป็นเรือบ้าง แล้วก็ช่วงเวลาไม่กี่ปีนะครับคนก็อยู่กันเต็มเกาะเลยนะครับเป็นหมื่นคนเลยเนาะเรียกว่าเกาะนี้เนี่ยสามารถให้ทรัพยากรกับคนได้อย่างอุดมสมบูรณ์แต่เกิดอะไรขึ้นครับปรากฏว่าคนในเกาะเนี่ยเขามีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเกิดเขาสามารถสร้างรูปปั้นใหญ่ๆเนี่ยนะครับเพื่อคล้ายๆการบูชาบรรพบุรุษเขาเนี่ยเขาก็จะมีพลังอำนาจเนาะคือบรรพบุรุษจะปกป้องเขาทีนี้เนี่ยในเกาะเนี่ยเขาก็มีหลายๆเผ่าด้วยนะแต่ละเผ่าก็ไม่ยอมกันนะเผ่าฉันจะต้องสร้างรูปปั้นให้ใหญ่กว่าเผ่าเธอฉันก็ต้องมีรูปปั้นให้เยอะกว่าพวกเธอดังนั้นเขาก็แข่งกันสร้างรูปปั้นครับทีนี้ไอ้รูปปั้นเนี่ยมันทำมาจากหินใช่ไหมในการที่จะเคลื่อนย้ายหินหนักๆเนี่ยมันอาจจะต้องใช้ท่อนซุงทำเป็นล้อเลื่อนพออย่างนั้นปุ๊บเนี่ยเขาก็โอ้โหจัดการทำลายป่าขนาดใหญ่เลยครับเนาะป่าไม้ที่เคยอุดมสมบูรณ์เนี่ยถูกตัดนอกจากตัดไปเพื่อทำเป็นที่ทำการเกษตรแล้วนะฮะยังตัดมาเพื่อไปขนย้ายรูปปั้นเนี่ยพอเวลาผ่านไปเนี่ยป่าไม้ก็เป็นยังไงหมดเกลี้ยง ไม่เหลือเลยครับเพราะป่าไม้หมดเกลี้ยงนะครับคนก็เริ่มที่จะอดอยากแล้วเพราะว่าถ้าไม่มีป่าเนี่ยพวกสัตว์ต่างๆก็ไม่มีอาหารของชาวบ้านก็จะไม่มีแล้วก็ดินก็จะเสียด้วยดินเสื่อมโทรมดังนั้นพอไม่มีป่าเริ่มเกิดความอดอยากเขาเริ่มทำการสู้รบกันเองครับประกาศสงครามระหว่างเผ่านะครับเผ่าไหนชนะก็โค่นล้มรูปปั้นเลยรูปปั้นก็ถูกทิ้งเอาไว้เผ่าไหนแพ้ก็ถูกสูญเสียไปและบางทีอดอยากกันถึงขนาดกินเนื้อกันเองด้วยนะมีหลักฐานว่าเป็นพวกกินเนื้อกันเองด้วยเนาะจนกระทั่งว่าในที่สุดเนี่ยเหตุการณ์ผ่านไปก็หลายร้อยปีนะครับพอมีนักเดินทางมาค้นพบเกาะนี้พบว่าคนเหลืออยู่ไม่กี่พันคนเองครับเนาะจากหมื่นคนหายไปเลยนะครับเหลือไม่กี่พันแล้วเวลาต่อมาก็ค่อยๆถูกชาวคนขาวเนี่ยชาวตะวันตกเนี่ยรุกรานเพราะเหลือไม่กี่ร้อยคนตอนนี้ก็อยู่ในความครอบครองของชาวตะวันตกแล้วเนาะโอเคครับทีนี้อีสเตอร์เนี่ยนะครับก็เป็นเกาะที่เป็นตัวอย่างเลยว่าการทำลายทรัพยากรเนี่ยมันมีผลทำให้ทำลายตัวเองด้วยซึ่งเดี๋ยวเราก็จะลองมาเล่นเกมดูนะครับว่าใครจะอยู่รอดนะครับมาละเทียนอยู่ตรงนี้นะได้5อาณาจักรนะครับเทียนเอาละวันนี้มี5คนพอดีเลยทีนี้ครูก็จำลองเหตุการณ์อย่างนี้นะตอนนี้เนี่ยเราอยู่บนเกาะไม่รู้ใช่เกาะอีสเตอร์หรือเปล่าเนาะ เกาะเนี้ยมีภูเขามีภูเขาแล้วมีป่าไม้แล้วก็มีทะเลซึ่งนี่คือทรัพยากรที่พวกเราเนี่ยจะใช้ร่วมกันนะทีนี้เวลาเราใช้ทรัพยากรนี่นะครับอันดับแรกเลยเราจะเอาพวกทรัพยากรนี้เนี่ยมาเปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้างเช่นเรามีเปลี่ยนมาเป็นอาหารก็คือเราขุดมานะจะขุดจากป่าทะเลภูเขาไม่รู้แหละขุดมาปุ๊บเปลี่ยนเป็นอาหารเห็นไหมครับซึ่งเริ่มต้นเนี่ยเราขุดได้แค่ทีละ2หน่วยนะฮะทีละ2หน่วยหมายความว่าตรงนี้หายไป2นี้นะครับมันจะมาโผล่ตรงนี้2ก็ได้หรือเด็กๆอาจจะเป็นอาหาร1เงิน1ก็ได้เนาะหรืออาจจะเป็นอาหาร1กองทัพ1ก็ได้ยังไงก็แล้วแต่นะครับตราบใดที่เด็กๆยังอยู่เลเวลดีนะครับเลเวลดีเนี่ยเด็กๆจะขุดทรัพยากรตัวเองได้แค่2ชิ้นนะครับแล้วก็2ชิ้นนี้จะไปใส่ช่องไหนแล้วแต่เรานะครับทีนี้การที่เอาทรัพยากรมาใส่ช่องพวกนี้เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงนะครับดูนี่นะครับนี่ถ้าเราใส่ช่องอาหารได้ขึ้นมาถึงเลเวล C เมื่อไหร่นะเราจะสามารถขุดได้ทีละ3ชิ้นแล้วครับยกตัวอย่างนะครับสมมติว่าของสีแดงนี่นะครับเราใส่ตรงนี้ปุ้งครบแล้ว2ชิ้นครูก็จะเปลี่ยนจากเลเวล D Doc เป็นเลเวล C พอถึงเลเวล C ปุ๊บรอบต่อไปเนี่ยเราขุดได้มากกว่า2แล้วครับเราขุดได้3ชิ้นแล้วแต่เด็กๆไม่จำเป็นต้องขุดจนครบก็ได้นะ
สมมุติขุดครบ3ชิ้นก็ได้ใส่กองทัพไปติ้งแนวติ้งแนวติ้งแนวกองทัพก็จะอัพเลเวลเป็นเลเวล B เอาเลเวล C เหมือนกันนะครับทีนี้เลเวล C ของกองทัพเนี่ยมีความสามารถยังไงมาดูตรงนี้นะครับตอนแรกเนี่ยเด็กๆทุกคนอยู่เลเวล D เราก็จะไม่สามารถไปชิงทรัพยากรมาจากอาณาจักรอื่นได้ก็คือถ้าอาณาจักรอื่นเลเวล D เท่ากันก็ไม่มีใครทำอะไรกันได้แต่ตะกี้สมมุติว่าสีแดงเลเวล C แล้วนะทีนี้สีแดงเลเวล C ขณะที่สีอื่นยังเลเวล D อยู่เลยเนี่ยแสดงว่าสีแดงเนี่ยมีกองทัพใหญ่กว่า B C D E ใช่ไหมครับเราสามารถที่จะไปชิงทรัพยากรมาได้เลยว้าวนั่นคือไปโจมตีนั่นเองนะครับการโจมตีเนี่ยครั้งหนึ่งจะได้มา2ยูนิตเลยครับนี่นะฮะแต่ถ้าเกิดเด็กๆอัพกองทัพเป็นเลเวลวันรู้ป่ะครับแต่ถ้าเด็กๆอัพเลเวลเป็นกองทัพขนาด B นะครับก็ชิงได้3ยูนิตเลยเนาะยิ่งถ้าเป็นเลเวล A ก็ชิงได้4ยูนิตเลยดังนั้นเราอาจจะต้องการขุดของไม่อาจจะไม่ต้องการขุดของตัวเองแต่ต้องการไปชิงของคนอื่นแล้วก็ต้องเร่งสร้างกองทัพนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าไม่อยากไปแย่งชิงของคนอื่นโดยการโจมตีเราก็ใช้วิธีอัพเงินได้นะครับเนาะยกตัวอย่างนะครับถ้าเราอัพเงินเนี่ยสมมุติสีแดงอัพเงินจนมาอยู่เลเวล C ปุ๊บนะครับเกิดอะไรขึ้นครับสีแดงสามารถเอาเงินไปซื้อได้นะครับเราสามารถไปซื้อของอาณาจักรไหนก็ได้นะครับซื้อได้1ยูนิต1ชิ้นอาณาจักรสามารถตั้งราคาเองได้ไหมคะว่าจะให้ยูนิตนี่คือกี่บาทล่ะคือตอนนี้เราไปซื้อโดยตรงกับชาวบ้านนะครับดังนั้นเราอาจจะไม่สามารถไปบังคับอะไรได้คือถ้าเรามีเงินปุ๊บเนี่ยเราจะไปซื้อของใครก็ไม่รู้แหละแต่ว่าเจ้าของอาณาจักรเนี่ยจะไปห้ามไม่ได้นะครับเช่นอาณาจักร A เนี่ยเลเวล C นะซื้อละขอซื้อจากอาณาจักร B อาณาจักร B ก็ห้ามไม่ได้นะครับต้องขายโดยแบบว่าขายโดยจำยอมนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อจากอาณาจักรที่เลเวลต่ำกว่าเราจะไปซื้ออาณาจักรเลเวลสูงกว่าเท่ากันได้หมดนะครับคือการใช้เงินไม่ต้องมีเลเวลสูงกว่าก็ซื้อได้เนาะเดี๋ยวก็จะค่อยๆเข้าใจเองนะครับครูก็จะลองให้เด็กๆเล่นกันสักตาหนึ่งดูก่อนเนาะแล้วก็เราพอตา2ตา3เนี่ยเราก็จะเริ่มเข้าใจคอนเซ็ปต์ละมีใครจะถามอะไรไหมครับลองเลยดีกว่าเนาะถามตอนนี้เดี๋ยวอาจจะยังไม่รู้จะถามอะไรโอเคครับครูจะไล่ไปอย่างนี้นะณจันทร์ปรินเป่าทัศน์แล้วก็เทียนนะครับไล่ตามลำดับพอรอบต่อไปนี่นะครับให้ปรินขึ้นมาอันดับ1บ้างนะครับแล้วก็ไล่เขาเรียกอะไรไล่ไปตาม A B C D E แล้วก็ C B C D E A แล้วก็ C D E อะไรเงี้ยนะฮะไล่ตามสเต็ปจะให้เพื่อให้เกิดความยุติธรรมนะครับโอเคณจันมาเลยครับณจันอยู่เลเวลดีหมดทุกอันเลยนะครับเดี๋ยวลืมบอกไปแม่อันนี้สำคัญเลยนะครับหน้านี้สำคัญนะฮะหน้านี้คืออะไรครับตายเหรอคะหน้านี้คือถ้าเราขุดทรัพยากรไปจนกระทั่งทรัพยากรลดลงนะครับนี่นะเราก็จะเกิดหัวกะโหลกขึ้นเป็นสัญญาณเตือนภัยนะยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดว่านี่นะของสีแดงนี่นะครับขุดไปหมดไป1ช่องก็ได้1หัวกะโหลก1หัวกะโหลกคืออะไรครับเริ่มมีฝนไม่ตกบ้างแล้วนะครับเริ่มสัตว์ป่าเริ่มลดจำนวนลงแล้วนะครับเนาะนี่นะฮะโอเคพอเก็ตแล้วเนาะถ้าน้อยกว่า18ก็ยกถ้าอย่างนี้นะครับอย่างนี้คือ1หัวกะโหลกแต่ถ้าอย่างนี้ยังได้อยู่นะครับยังไม่หัวกะโหลกเนาะแต่ถ้าอย่างเงี้ยคือ1หัวกะโหลกแล้วเห็นไหมฮะนี่แล้วก็ถ้าอย่างนี้ปุ๊บก็2หัวกะโหลกแล้วเข้าใจเนาะยิ่งกะโหลกเยอะเนี่ยยิ่งอันตรายครับเพราะว่าถ้าเกิน3กะโหลกเมื่อไหร่นะครับอาณาจักรล่มสลายเลย จริงๆแล้วไม่ได้อาจจะมาจากการที่เราขุดก็ได้นะอาจจะโดนเพื่อนปล้นก็ได้นะอาณาจักรล่มสลายเนี่ย เคยมีคนอาณาจักรล่มสลายเพราะว่าโดนเพื่อนแกล้งแล้วคือเขาขุดไปหมดเลยเนาะแต่ว่าเราก็ตัดสินใจเองนะว่าเราจะเลือกยังไงณจันเริ่มเลยครับณจันจะขุด2
เอามาใส่อะไรครับนะฮะอาหารเงินหรือกองทัพลูก เงินนะคะ เงินสองเลยไหมครับขุดมาใส่เงินสองเลยไหมหรือแบ่งอันอื่นด้วยใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมครับฮัลโหลใช่ไหม ใช่ค่ะ โอเคนะครับดังนั้นแล้วจานนี้นะครับรอบหน้าเนี่ยเราสามารถไปซื้อคนอื่นได้แล้วนะครับเพราะตอนนี้เงินเราเลเวล4แล้วนะครับปรินครับปรินจะขุด2มาใส่อะไรดีครับ กองทัพครับ โอ้ครับปรินเริ่มคิดแผนที่จะลุกลามหรือเปล่า หรือแค่ป้องกันตัวเอง ไม่รู้นะเป่าครับจะขุด2มาใส่อะไรครับอะไรอีกทีนะครับไม่ได้ยินเสียงลูก ครับ กองทัพนะครับเป่าเห็นแล้วว่า เอ้ยมีคนเริ่มคิดจะลุกลามคนอื่นมันต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับเป่าใส่กองทัพนะครับทีนี้ติ้งแนวติ้งแนวทัดครับทัดใส่อะไรดี อาหาร เอาอาหาร2เลยไหมครับ2เลย อา เนาะ หารแล้วก็1แล้วก็อาหารแล้วก็เงิน อาหารแล้วก็เงินนะครับโอเคนะครับ ทีนี้ทัดก็จะยังไม่ได้อัปเกรดนะฮะเพราะว่าเรายังไม่ถึงขีดนะฮะต่อไปเทียนครับเทียนจะขุดมาใส่อะไร2ครับ อาหารกับกองทัพครับ อาหารกับกองทัพอย่างละ1นะครับโอเคดังนั้นสำหรับเทียนสำหรับทัดนะครับก็ยังไม่มีการอัปเกรดนะฮะโอเคครับทีนี้เราก็มาดูนะครับว่ารอบนี้จบไปแล้วนะครับ ใครจะบุกใครไหมมี2คนที่สามารถบุกได้ก็คือปรินนะฮะเพราะกองทัพอยู่เกรด C แล้วก็เป่านะครับซึ่งปรินกับเป่าเนี่ยสามารถบุก A หรือ D หรือ E ก็ได้จะบุกไม่บุกครับ บุกครับ เอาแล้วนะครับ โอ้โหปรินครับปรินตัดสินใจบุกอะไรครับ สีแดงสีหรือสีแดงสีเขียวหรือสีม่วงครับ สีม่วงครับ ตอนนี้นะครับปรินสามารถบุกแล้วก็ชิงมาได้2ยูนิตนะครับเลเวล C นี่นะครับนี่นะดังนั้นจะชิงมา2เลยไหมหรือชิงแค่1ก่อน ทิ้งมา2ในครู โอ้ยเอาแล้วเทียนโดนกองทัพของสีแดงโจมตีนะครับโอ้ยหายไป2แล้วปรินจะมาใส่อะไรในนี้ครับ ใส่ในนี้ ใส่อะไรเอ่ย2ผมมาจากบีก็คือเงินกับกองทัพอย่างละ1ครู โอเคครับเอามาใส่ในนี้นะครับกองทัพ1ว้าวแล้วก็เงิน1นะครับไม่เน้นอาหารเลยนะครับ ไม่ขุดของตัวเองครู คือของตัวเองเป่าจะบุกไหมหรือว่าเรายังอยากจะให้เพื่อนอยู่แบบสงบสุขอยู่เป่าบุกหรือไม่บุกเป่าไม่บุกนะครับเป่าต้องกันตัวเองก่อนแล้วครับดังนั้น ยังไม่มีใครบุก รอบต่อมานะครับครูจะเริ่มจากปรินนะครับเพราะว่าตะกี้ดับสีแดงนะสีเหลืองครับขุด2หน่วยจากเอามาใส่อะไรดีครับ เงินกับกองทัพอย่างละ1ครู เงินด้วยใช่ไหมครับกองทัพด้วยนะครับโอเคก็ยังไม่เน้นอาหารอยู่ดีนะฮ ะ ถ้าเราไม่อัปเกรดอาหารเนี่ยเราจะขุดได้แค่ทีละ2นะกลับมาที่เป่าครับ จะขุด2ใส่อะไรดีครับ 2ใส่อาหาร1กับกองทัพ1ครับ โอเคนะครับอาหาร1กองทัพ1นะครับโอเคก็ต่อไปเลยนะครับทัดครับจะขุด2ใส่อะไรดีครับ เอาอาหารกับเงินครับ อาหาร1กับเงิน1นะครับดังนั้นรอบหน้านะครับทัดสามารถขุดได้ทีละ3แล้วนะครับขุดได้ทีละ3แล้วก็เราสามารถที่จะซื้อของอาณาจักรไหนก็ได้นะครับซื้อมา1นะครับเพราะเงินเราเต็มแล้ว เช่นเดียวกับปรินนะครับปริน กอง ด้วย ทัพ นะครับ มันต้องเป็น3ไม่ใช่หรอครับ เพราะว่าตอนแรกบวกไป2 อะไรนะครับอีกทีดิไม่ได้ยินกองทัพ กองทัพของผมมันต้องเป็น3ไม่ โอ ใช่ เคครับขอโทษทีลืมเห็นลืมใส่นะครับโอเคตอนนี้
มีของใครเอาเทียนเทียนเลยจะขุดสองมาใส่อะไรดีครับ เพิ่มอาหารหนึ่งแล้วเพิ่มกองทัพหนึ่ง อ๋ออาหารหนึ่งกองทัพหนึ่งนะครับ อาหารหนึ่งตอนนั้นรอบหน้านะครับ ขุดได้สามนะครับ กองทัพตอนนี้ปกป้องได้จากคนที่มีเลเวลเท่ากับเรานะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่น่ากลัวคือของปรินนะครับปรินเขากองทัพเขาไปเลเวล B แล้วนะครับ โอเคครับ ทีนี้ ก่อนที่จะไปบุกใครนะครับครูมาถามคนที่มีเงินระดับ C นะครับ ก็คือณจันทร์เงินระดับ C แล้วปรินเงินก็ระดับ ครู C ณจันยังไม่ได้ขุดเลยไม่ใช่เหรอครูรอบ ณ นี้ จันเธอใช่ณจันขุดสองใส่อะไรครับโทษทีขอบคุณมากลูกอืม ขุดสองใส่ป่าค่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ ตรงนี้ลูกตรงนี้ กองทัพค่ะ กองทัพสองเลยนะครับโอเคนะครับดังนั้นณจันกองทัพเลเวล C เหมือนกันนะครับโอเคครับ ตอนนี้นะครับคนที่มีเงินอยู่เลเวล C นะครับ3 คนนะครับคือ A นะครับเงินอยู่เลเวล C B ด้วยนะครับแล้วก็ D ด้วยสามารถซื้อนะครับซื้อนี่ก็คือเงินยังเท่าเดิมนะก็คือเงินไม่ลดแต่ว่าเราสามารถไปซื้อทรัพยากรจากอาณาจักรอื่นได้นะครับใครจะซื้อณจันปรินแล้วก็ทัดซื้อไม่ซื้อครับ ซื้อครับ ปรินซื้อจากกองอาณาจักรไหนครับปริน ดีครับ ดีด็อกนะครับปรินซื้อจากดีนะครับมาใส่อะไรของเราครับ เงินครู ใส่เงินนะครับโอเคเอาล่ะถามณจันกับทัศน์จะซื้อไหมครับ ซื้อครับ ทัศน์ซื้อจากใครครับ จากอาณาจักร E ซื้อจาก E นะครับ E อาณาจักรเริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับ มาใส่อะไรครับของทัศน์ ใส่กองทัพ กองทัพหนึ่งนะครับ ต่อไปณจันจะซื้อไหมครับ ซื้ออะไรเหรอคะ หนูไม่ติดตามเกมเลยเนาะหนูทำอะไรอยู่มีสมาธิหน่อยลูก ค่ะไม่ได้ยินค่ะมันค้างๆค่ะ เหรอหนูจะซื้อเอาเนี่ยหนูเงินอยู่เลเวล C แล้วนะครับเลเวล C แล้วหนูจะเอาเงินมาซื้อทรัพยากรของประเทศอื่นได้เลยครับ จะซื้อไม่ซื้อครับ ซื้อได้1 หน่วยครับ ครูได้หัวกะโหลกกันหนึ่งแล้วนี่ ได้ครับ เดี๋ยวค่อยให้ ค่อยซื้อก็ได้นะครับ ค่อยซื้อดูเพื่อนก่อนแล้วกันเนาะ หรือภูเขาดีก็ไม่รู้ เนาะโอเคครับทีนี้ จะบุกไหมครับ ตอนนี้กองทัพของปรินนะครับเลเวล B แล้วสามารถบุกได้ทุกอาณาจักรเลย จะบุกไม่บุก บุกครับ บุกอะไรครับ บุกดีครับ บุก B นะครับ บุกของตัวเองเหรอ บุกตัวเอง ดีครับ ดีนะครับทีนี้ นึกว่าบุกของตัวเอง กองทัพนะครับของเราเลเวล B นะครับเราสามารถชิงจากเขามาได้3เลยนะครับชิงจากเขามาได้3เลยนะ แต่ว่าเราจะไม่เอา3ก็ได้เอาแค่2แค่1ก็ได้ปรินจะบุกดีเท่าไหร่ครับ จะชิงมาเท่าไหร่ครับ 3ครู 3เลยนะครับโอ้ยทัดโดนไปแล้วนะครับ ตุ่มดังนั้น ทัดโดนแล้วปรินเอามาใส่อะไรของเราครับ3เลย กองทัพครับ โอ้โหประเทศนี้เน้นกองทัพอย่างเดียวเลยนะครับโอเคทีนี้ของสีแดงนะครับทัดแล้วก็ณจันทร์แล้วก็เทียนนะครับสามารถบุกไม่ใช่สิสีแดงก็คือณจันทร์แล้วก็เป่าแล้วก็เทียนนะครับสามารถบุกทัดได้เพราะทัดเนี่ยการป้องกันน้อยกว่าเพื่อนถาม3 คนนี้ครับเทียนเป่าณจันทร์บุกทัดไหมเป่าบุกนะครับเป่าบุกจะเอาเท่าไหร่ครับเอาได้2ด้วยบุกด้วย เป่าเอาก่อนนะเป่าเอา2หรือเอาแค่1หรือยังไงหรือ
ทัดแย่แล้วอ๋อทัดโดนหนักเลยนะครับ ทัดโดนบุกทีเดียวเนี่ยโดนซื้อไปโดนบุกอีกทีโดนบุกไปตั้งหลายที เปล่าเอามาใส่อะไรครับสอง กองทัพสองครับ อ๋อเปล่าไม่เน้นเงินนะครับ ไม่เน้นซื้อเน้นส ต้ ร้า อง งใส่กองทัพ เทียนจะบุกไหมเทียน บุกใส่กองทัพ เทียนบุกด้วยเหรอโอ้ยบุกทัดอีก2เลยเหรอหรือ1หรือไม่บุก 2 2ว้ายทัดโดนกระหน่ำเลยนะครับ โอ้ย โอ้โห ใส่กงทัพ ทัดนี่เรียกว่า โอ้ย หมดยับเยิน เอาละครับ ตอนนี้ของเทียนนะครับ มีคน เป็นกองทัพระดับ แน่ A ๆ แล้วนะครับ ต้องมีคนโดนลุกแน่ นะจันบุกใช่ไหม ไม่ใช่ผมกระเป๋าเปล่าที่โดนใส่บุกไม่ได้ ยังไม่ได้เพิ่มกองทัพนี่ ให้ใครให้เทียนเหรอ เพิ่ม2ใน E 2ตอนแรก โอเคครับโทษนะจันบุกไหม บุกค่ะ โอ้ยทัดโดนกระหน่ำเลยนะครับนะจันเอา2หรือเอา1 เอาเอา2ค่ะ เอา2เลยนะครับ เอามาใส่อะไร โอ้ ลูก ทัดโดนไป2 หัวกะโหลกแล้ว เอามาใส่อะไรของเรา ครับ ฮะ เอา2มาใส่กองทัพ ใส่ ค่ะ กองทัพนะครับไอ้ยาทัด เอ จ๋า ครับ ครับ กองทัพของผมเป็น A เลยเหรอครับ A เลยครับ A แล้วครับ ใครที่มาถึงขีดนี้คือ A แล้วนะครับ อัพไม่ได้แล้วนะ เต็มพิกัดแล้วนะครับ ดังนั้นทัดครับอ้อยโทษทีนะ เพราะว่าเพื่อนๆเขากระหน่ำเราอย่างเดียวเลยเนาะดังนั้นทัดติดหัวกะโหลกไป2 อันแล้วนะครับ1หัวกะโหลก2หัว แล้วก็ กะโหล เขียน 1 นะฮะใส่ตรงนี้ละกัน แล้วก็เทียน1ใช่ครับ เทียน1นะครับว้ายคนอื่นอีก3อาณาจักรยังสบายอยู่นะฮะโอเค รอบนี้ก็จะเริ่มจากสีฟ้าก่อนนะครับเปล่าครับ ขุดได้ขุดได้2ครับ จะขุดอะไรขุดมาใส่อะไรครับ อาหารสองครับ หรือเราไม่ขุดก็ได้นะ เราไม่ขุดของเรา อาหารสอง ขุดมาใส่อาหาร2นะครับดังนั้นรอบหน้าเปล่าจะขุดได้3แล้วนะครับก็อัปเกรดเป็น C นะครับทัดมาทัดขุดได้3ลูกทัดขุดได้3เอามาใส่อะไรครับ เอามาใส่เอามาใส่เงิน2แล้วก็อาหาร1 เอาละครับทัดขุดของตัวเองเลยนะครับฉันจำใจต้องขุดของฉันเอามาใส่อาหาร1อาหาร2เลยลูกอาหารเท่าไหร่นะครับ อาหาร1เงิน2อาหาร1เงิน2นะครับโอเคครับดังนั้นรอบหน้าทัดซื้อได้2นะครับเทียนจะขุดเท่าไหร่ครับขุดได้3ขุดได้2ไม่ขุดได้3ถูกแล้วขุดได้3 ขุดกองทัพ3ขุดมาใส่กองทัพ3เลยนะครับโอ้โหนี่ไงก็เป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่ ขอบุก A อย่าเพิ่งตอนให้มันพ้นทุก5ให้เลือกกันทุก5ประเทศก่อนแล้วค่อยบุกนะครับมานะจันครับนะจันขุดได้2ครับนะจันจะขุด แล้ว มา ว่า ใส่ จะ อะไร ใคร นะ ยั จัน งไงก็บุกได้ นะจันขุดได้2นะจันจะขุดไหม ได้2หนูจะเพิ่มไปที่กองทัพอีก โอเคได้ครับ หมดเลยนะ2เลยนะโอ้ยเอาละแต่ว่ากองทัพหนูก็ยังอยู่เลเวล B อยู่นะครับเพราะว่ายังไม่เต็มช่องนะครับปรินจะขุดเอาไหมขุดได้2ขุดไหมครับ กูอยู่ ขุด เลเว ใส่ ล A เงิน แล้ว นะครับ ขุดใส่เงิน ผมอยู่เลเวล A แล้วนี่ครับ 2เลยไหมปริน ใช่ โอเคกองทัพของ ผมอยู่เลเวล A แล้วครับ ใช่ครับอยู่เลเวล A แล้วโอเคช่วยดูให้กูนะบางทีกูทีมตกเอาละครับตอนนี้ทุก5อาณาจักรนะครับได้ขุดแล้วก็ทำการจัดสรรทรัพยากรหมดแล้วนะครับกองทัพที่ยิ่งใหญ่นะครับก็มี3ประเทศแล้วนะครับก็คือประเทศ B นะครับกองทัพนี่ A นะฮะเห็นไหมประเทศ C แล้วก็ประเทศ ต้องเหมือน E รังแกดีแน่ นะครับ ๆเลย ซึ่งมีทางเลือก2ทางครับคือสันติภาพหรือสงครามครับ เอาสงครามเสมอแล้วคุณ สันติภาพ ปรินเอาสงครามอีกแล้วเหรอโอ้ยปรินระวังนะเดี๋ยวตอนหลังๆจะโดนรุมปริน ถ้า จะ ดีดีไหม ทุกคนลุมปินเลย ปรินจะบุกได้เฉพาะ A กับ D Doc นะครับปรินจะบุกอะไรครับ ทุ
ทุกคนลุมดีไหม เอครู เอ้ เอย ลุงดีเลยลุง ที ดี นี้ เลย เอนะครับ ลุงดีเลย นัดจันเขามาโหดเลยนะครับเพราะกองทัพระดับ A เนี่ยเขาสามารถแย่งกับเราได้4เลยนะครับเขาสามารถแย่งแย่งทรัพยากรเราได้4เลย แต่ขึ้นอยู่กับว่าปรินเขาจะเมตตาไหมปรินจะขุดมา4เลยไหมครับ ลุงดีเลย ฮะเอาจริงเหรอ ฮะ ปรินจะขุดมา4เลยเหรอ ค่ะ ไอ้ยาอวยนะจันโดนขุดไป4เลยนะครับเอามาใส่อะไรครับปริน เงินครับ ใส่เงินอีก กับอาหาร 2โอเคนะครับ ดังนั้นปรินก็น่าจะเป็นประเทศที่ได้รับการพัฒนาสูงสุดแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะโอเคเอาละเปาไม่บุกใช่ไหมสันติภาพเอาบุกเหรอเมื่อกี้บอกสันติไม่เอา ไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาเดี๋ยว เปาจะบุกใครที่เป็น ดีไหมเนาะ ดีด็อกเหรอเฮ้ย ไม่เอาเอ บุกเออ๋อ ดีโดนยำไปแล้วรอบเมื่อกี้ บุกเอนะครับบุกชิงเอาเท่าไหร่ชิง4เลยเหรอโอ้ยใจ ครู ร้าย เขาไม่ครูผมว่าไม่มีใครที่จะไปบุกแล้วเอามาไม่หมดหรอกครูบุกทีเดียวแล้วได้มา4มันคุ้มกว่า โอ้ยทำไมกันโหดกันอย่างนี้เอามาใส่อะไรเปล่า จาก อาหาร2เงิน1เฮ้ย อาหาร อาหาร 2เงิน2นะครับ ดังนั้นรอบหน้าเรามีสกิลในการซื้อด้วยนะ ซื้อได้ด้วยนะครับ โอเคแล้วก็อาหารแล้วก็ 2แล้วถ้าซื้อเงินเราจะ ไม่หมดครับ ไม่ครับ เงิน ไม่ลด ยัง ไม่ลด ห บุ โอก เค เอด้วยบุกเอ เทียนบุกด้วยเหรอเทียนบุกเออีกเอาบุกเท่าไหร่เอามา4หรือเปล่าหรือเอามาน้อยกว่า4 3ไหมก็ อ่ะ หรือ3 4 เอายังไง4หรือ3เอาใจ 4 4เลยเหรอว้ายใจร้ายมากเลยนะจัน ไม่มีความปราณีเลย นะจันโดนลุมแล้วครับรอบนี้เอาเทียนเอามาใส่อะไรครับ4 อัน อาหารเท่าไหร่ครับ หาร อาหาร4เลยนะครับ เงินไม่สนนะครับ โอเคครับ ทีนี้รอบของสงครามสิ้นสุดลงไปแล้วต่อไปเป็นการค้าขายนะครับ โอเคครับนัดจันสามารถซื้อได้1นัดจันจะซื้อจากใครไหมครับ ถ้าซื้อจากดีจะได้หัวกะโหลกอันหนึ่งนะดีอ่ะ นัดจันซื้อได้1นะครับปรินซื้อได้3นะครับเป่าซื้อได้1ทัดซื้อได้2นะครับส่วนเทียนไม่ได้ซื้อนะครับอ้าวใครจะซื้ออะไรว่ามาเลยครั จาก B ค่ะ ซื้อจาก B มา1นะครับเอามาใส่อะไรของเราดีนะจัน เอามาใส่กองทัพค่ะ นะจันบอกทนไม่ไหวแล้วฉันขอเพิ่มครับอ้าวว่าไงทัดสามารถซื้อได้3เลยนะครับ ไม่ใช่ทัดอยู่ตรงนี้ทัดซื้อได้2ครับถ้าจะซื้อจากใครไหม เมื่อไหรจะถึงรอบสงครามเหรอคะคุณเจน ผม เดี๋ยว ซื้อจาก B ครับ ซื้อจาก B 2เลยไหมครับ 2ครับ เอามาใส่อะไรของเราครับ ใส่กองทัพ คุณเจนคะคุณเจนคะคุณเจนลืมเปลี่ยนเลเวลกองทัพหนูค่ะ อ๋อใช่ขอบคุณครับเป็น A แล้วนะครับนะจันไม่มีใครโจมตีได้แล้วนะครับ ส่วนของทัดนะครับ เงินตะเกียบมาใส่อะไรนะ ใส่เงินใช่ไหมใส่กองทัพ เมื่อกี้ใส่กองทัพไปเลย กองทัพ2นะครับกองทัพขึ้นมาเป็นเลเวล C นะครับก็ยังอ่อนกว่าเพื่อนเนาะทัดนะแต่ว่าเขาคงไม่บุกเราแล้วแหละเขาอาจจะมีเมตตาธรรมใช่ไหม อ้าวเป่าจะซื้อไหมเป่าซื้อได้1ไม่ซื้อดีกว่านะครับปรินซื้อไหม ซื้อครู ปรินซื้อได้3เลยนะครับ ซื้อจากใครครับ นัดจันครับ ซื้อจากนัดจันอ้อยทำไมใจร้ายจังนัดจันจ๋าถึงแม้กองทัพเรายิ่งใหญ่แต่เงินเขาเยอะ ซื้ออะไรมาใส่เอาซื้อใส่อาหารได้อย่างเดียว ครั้งหน้าเดือนหนูจะเอาไปใส่เงินค่ะ โอเคครับทีนี้รอบหน้าปรินสามารถขุดได้3แล้วนะครับอยู่ที่ว่าเราจะขุดของเราหรือเปล่า โอเค ตอนนี้การซื้อขายจบสิ้นแล้วนะครับ มารอบต่อมาครูก็จะเริ่มที่เป่าใช่ไหมเป่าครับ จะขุดไหมครับ ขุดได้3 เดี๋ยวครูยังไม่ได้เติมหัวกะโหลกของแต่ละคนเลยครู ใช่ขอโทษลืมโอเค ของ ครับ ผม1 นัดจันก็3กะโหลกแล้วนะจ๊ะ1 2 3แล้ววายน่าสงสาร ใคร เพราะว่า ก็เลยจะหนูไม่ขุดนะคะคุณเจนขอโจมตีอย่างเดียวค่ะ ครับผมโอเค ขอให้ ส่วน โจม ปริ ตี น หมดทุกคนค่ะจะโจมตีทุกคนเลยค่ะ
เป่ายังไม่ ค เสีย น กระ ที่ โหล มาก โจม เล ตี ย หนูค่ะ ใช่ใจร้ายเนาะ ไม่จบ ครูแต่ว่านาจันโจมตีได้แค่ทัดครูเพราะว่าคนอื่นเลเวลเอเหมือนกันโจมตีไม่ได้ จะไม่โจมตีคนอื่นแล้วถ้าไม่มีใครทำก่อน ทัดยังไม่โดนนี่ทัดยังแค่2 กะโหลกอยู่ขอโทษนะครับครูเบลอ 1 กะโหลก 2 กะโหลก 1 กะโหลก 1 กะโหลก 1 2 3ไอ้ยาอ้าวรอบนี้เป่าเริ่ม ด้วยการ จะ ขุด ซื้อที่ดินทุกคนทั้งหมดค่ะ ไหมหรือไม่ขุด ขุดได้3ของเรายังมี ไม่ขุด ไม่ขุดนะครับ เพราะว่าเพียงพอแล้วอ้าวถามทัดครับ ทัดขุดของตัวเองไหม ยังไงมันก็ต้องขุดอะ ทัดยังจะขุดอีกใช่ไหมครับ ขุดเท่าไหร่ครับ ขุดได้2 ขุดสองเอา 2เลยไหมเอามาใส่อะไรดี เอามาใส่อาหารกับกองทัพครู อย่างละ1นะครับ เอามาใส่อาหารกับกองทัพอย่างละ1นะครับว้าย เดี๋ยวบุกทัด ทำให้ ทัด หัว บอก หัวกะโหลกเพิ่มเป็น3แล้วนะครับ ทัดเอ้ยอ้าว ใคร เทียน บุกดีบ้างอ่ะใครบุกดีบ้าง เทียนจะขุดไหมครับ เทียนขุดได้3เลยนะครับ ไม่มีใครบุกดีบุกตามเลย ขุด3นิ่งใส่อาหารแล้วใส่เงินที่เหลือ โอเคนะครับ ขุด3เลยนะครับแหมไม่สนใจว่าทรัพยากรเราจะล่อยหลอนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มันเต็มช่อง และได้เป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองปรากฏว่าหัวกะโหลกเพิ่มไป1 2 อัน อ้าวกลับมาที่ณจันทร์ครับณจันทร์มาขุดไม่ขุด ขุดค่ะ เอ้ยณจันทร์จะขุดทำไมเหลือนิดเดียวแล้วขุดอีก ขุด เหร มา อ เพิ่มเงินค่ะ โอเคขุดอีก2นะขุดอีก2เพราะว่าหนูนี่อาหารอยู่เลเวลดีดังนั้นโอเคครับณจันทร์ก็ยังไม่ได้4 หัวกะโหลกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าอย่าให้คนอื่นมาซื้อแล้วกันถ้าคนอื่นซื้อของ ถ้า เรา อีก1บล็อกก็เรียบร้อยเลยอะครูเพราะว่าจะน้อยกว่า7 โอเคอ้าวทีนี้มาถามปรินครับปรินจะขุดไหม ไม่ขุดครู ไม่ขุดนะครับ ดังนั้นรอบของการขุดทรัพยากรจบแล้วต่อไปสงครามครับ ตอนนี้ทีมที่ประกาศสงครามนะครับ สามารถประกาศกับทีมของทัศน์ได้เลยนะครับ เพราะ แล้วร ทั อ ศ บ น์ นี้ เนี่ย จะไม่โจมตีใครถ้าไม่มีใครโจมตีผม โอเค เอาบุก ดี ครับ มากฮะจริงเหรอ บุกค่ะ หนูขอบุกด้วยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว 7เลยเอา7เลยเอา7 เดี๋ยวถ้าบุกนี่หมายถึงบุกทัศน์นะ เอาบุกเลยเหรอ บุกเลยเอา7เลย เอาอย่างนี้ดีกว่าใครบุกใครบุกด้วยเลย เอางั้นเหรอโอ้ย ใครบุกใครจะบุกด้วย เอาอย่างนี้ เลยบุกทัด ให้ ใครบุกให้ผมบุกด้วยใครบุกให้ผม 7 บุก ขอ ด้ บุ วย กก่อนได้ไหมคะ หนูยังไม่ได้บุกใครให้สะใจเลยค่ะ ณจันทร์จะบุกเขาเนี่ย ค่ะ เราชิงมาได้4แต่เราไม่ต้องชิงมาถึง4ก็ได้นะ ชิงมาเท่าไหร่ดี 4 ค่ะ เฮ้ยณจันทร์ใจร้ายอะเอา เอา งั้นเหรอ เพิ่มเงินค่ะ หนูก็จะได้ซื้อที่ดินของคนอื่นมาค่ะ เอ้ยจันใจ ชิง ร้าย 6 อะ ได้ไหม บุก ครู 4 ชิง6 เพิ่มเงินนะ จริงๆ โอ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอ ผมตั้งใจว่าจะทำให้อาณาจักรใครสักคนล่มสลายไปก่อนนะครูในรอบ เราก็ นี้ ตั้งใจเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเถอะ ถ้า เดี๋ยว ครูจะได้ เริ่มกันหมด จะได้ลดคนที่จะมาซื้ออะไรของเรา ส ได้ ลายครับ งั้นถามปรินจะบุกไหม บุกครับ โอ้ยบุกใครครับ ไม่ต้องถามเลย บุกได้คนเดียวเนาะบุกใคร แต่ ค ผ รั ม บ บุกได้แค่3ครูเพราะว่าไม่งั้นผมก็เต็มหมดแล้ว ยังบุกไหมหรือไม่ต้องบุกแล้วพอแล้วพอเพีย บุ ง ก แล้ว ครู บุกเท่าไหร่ครับ ชิงมาเท่าไหร่ 3ครับ ว้ายทัศน์บอกว่าแย่เลย พวกนี้มันเป็นพวกป่าเถื่อน ต้องขอ เอา โท บุ ษ ก ด้วย 4ขอบุก อืม อาณาจักรทัดล่มสลายไปแล้วไม่ใช่เหรอครู ตาผมใช่ไหมค 4ขอ รั บุ บ ก4ครับ เดี๋ยวก่อนทีละคนใส่ทัศน์ก่อนใส่ปรินก่อน ทัศน์บอกว่าฉันไม่น่าอยู่กับพวกนี้เลย พวกนี้มันเป็นพวกป่าเถื่อนใช่ไหมเนาะ ไม่ใช่ยังไม่ได้พูดอะไรเลย พูดได้เองทีนี้ยังถึงรอบของเป่าจะบุกไม่บุกครับ บุกไปแล้วใช่ไหม อย่านะ บุก3ครับ บุก3เหรออายเอามาใส่อะไรอ่ะ เอามาใส่เงินทั้งหมดเลยครับ ได้แค่หนึ่ง ใส่เงินทั้งหมดเลยนะครับ พี่ขอบุก1เลยขอบุก1 โอเค แม้แต่เทียนนะครับ เทียนก็ยังจะบุกด้วยนะครับไว้ทัดจ๋าเราโดนพวกนี้กลั่นแกล้งเลยนะครับ เอาปรากฏว่า ต้มสลายเลย อาณาจักรทัดนะครับบายบายเป็นอาณาจักร ร่อยหรออย่างสุดๆไม่เหลืออะไรแล้ว ก็ไม่ต้องห่วงทัดเดี๋ยวรอบต่อไปพวกนี้เขาก็จะฆ่าฟันกันเองคอยดูเชื่อครูเถอะ
ตอนนี้ของทัดกระโหลกแดงแล้วนะครับ ไป1แล้ว แต่บุก นะ ใครกันไม่ได้แล้วครูเพราะว่ากองทัพเท่ากันซื้อกันอย่างเดียว โอเคครับ ทัดก็อาจจะต้อง ขอ หยุด เริ่มซื้อเป็นคนแรกได้ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยว ซื้อ เดี๋ยว อาจารย์ เดี๋ยวตอนนี้การบุกจบสิ้นแล้วนะครับ พร้อมกับอาณาจักรทัดนะครับ เกลี้ยงแล้วนะครับ ทรัพยากรทีนี้การซื้อนะครับ ใครจะซื้อของใครมาเลย ให้ ขอซื้อก่อนค่ะ ขอซื้อของ เดี๋ยวตะกี้อาจารย์บุกแล้วใช่ไหมให้ปรินซื้อบ้างปรินซื้อของใครบ้างปรินซื้อได้3นะครับ ซื้อนะจันสามหมดเลย เจนครับ แต่ปรินไม่ต้องซื้อแล้วปรินเต็มช่องแล้วปรินไม่ต้องซื้อ คุณเจนครั อ้า บ วซื้อไม่ได้แล้วครูถ้าอย่างงั้น คุณเจนครับ ครับ ซื้อเงินได้ไหม เงินผมต้องเป็น B ไม่ใช่เหรอครับ เอาใช่ครับใช่โอเคงั้นถามเปล่าครับ จะซื้อใครครับ ซื้อได้2ครับ เจนซื้อเงินได้ไหมอ่ะ ซื้อได้2 ซื้อแล้วก็ไปขุดแล้วก็ได้เงินแล้วก็ซื้อใหม่ ไม่เอาดีกว่า เปล่าไม่ซื้อนะครับ ถามปรินครับปรินจะซื้อไหมครับ ซื้อได้3ครับเอาปรินไม่ต้องเธอถาม อยากซื้อนะครูแต่ว่าซื้อไม่ได้แล้ว เทียนซื้อได้1เทียนซื้อของใครไหม ขอซื้อ1แล้วก็ขอซื้อของอาจารย์แล้วก็เอาเงินเพิ่ม ซื้อของนักจันนะครับมาเพิ่มเงินนะครับ ดังนั้นรอบหน้านะครับ ก็จะสามารถซื้อได้เพิ่มเป็น2 ครู นะครับ ลบเงินไป2ต้องลบเงินไป2ด้วยนี่ ไม่ต้องลบครับเงินพวกนี้คือเงินที่เราเอาไปซื้อ แต่ว่ามันไม่ ซื้อใหม่ได้ไหมอ่ะ ไม่ลดลงนะฮะโอเคครับ ก็นักจันนะครับ ถ้าตอนนี้นะ ขอ ครับ ซื้อของ E ค่ะ ฮะ E อะไร ค่ะ ขอซื้อค่ะ นักจันซื้อได้3เลยนะครับ ซื้อของ E เอา E ใช่ไห 3ค่ะ 3เลยนะครับ โอ้โห1 2 3เลยนะครับ มาใส่อาหารใช่ไหมครับ หรือเปล่า 1 2 3นะครับโอเคเอาละรอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่ารู้สึกช่องจะเต็มเกือบหมดแล้วยกเว้นของบางคนยังไม่เต็มนะครับครูก็จะเริ่มจากเทียนนะครับ เทียนขุดได้นี่เลยนะครับ ขุดได้5ยูนิตเลยครับเทียนจะขุดของตัวเองไหมขุดไหมขุดของตัวเอง5เลยไหม ขุดของอยากขุดก่อนนะจันนะ อ้าวยังก่อนตอนนี้ขุดของตัวเองไม่ขุดใช่ไหมอ่า ขุดดีกว่า3 ขุด3นะครับขุด3มาใส่อะไรของเราครับ ก็น่าจะเป็นเงินใช่ไหม ขุด2ดีกว่า2 2มาใส่เงินเหรอโอเคครับโอเคถามณจันครับณจันจะขุดของตัวเองอีกไหมถ้าขุดนี่หัวกะโหลกแดงเลยนะ ไม่ขุดค่ะ ไม่ขุดนะครับโอเคปรินครับไม่ต้องขุดแล้วเต็มทุกช่องแล้วเปาจะขุดของตัวเองไหม 2 ครับ ขุด2นะครับมาใส่อะไรครับ เงินครับ ใส่เงินนะครับโอเคดังนั้นเปาก็จะสามารถซื้อได้3แล้วนะครับ รอบหน้าโอเคทีนี้ก็จบสิ้นการไอ้นี้ไปแล้วนะครับ การขุดแล้วต่อไปเป็นการบุกแต่บุกไม่ได้นะครับ เพราะว่าประเทศทัดโดนล่มสลายไปแล้วประเทศที่เหลือคะแนนป้องกันเท่ากันหมดเลยถามณจันครับจะซื้อของใครครับซื้อได้2ครับ ซื้อของใครดี ไม่ซื้อก็ได้นะ ซื้อค่ะ ซื้อของใครดี ซื้อ ครับ ของเทียนค่ะ เอาแล้วเทียนโดนโจมตีแล้วนะครับ รอบนี้เอามา2ใช่ไหม ค่ะ เทียนสองเดี๋ยวซื้อกลับดีกว่า ใส่อาหารนะครับ โอเค ต่อไปเปาไม่ใช่ใช่เปาจะซื้อไหมครับ ซื้อได้3ไม่ซื้อนะครับ ถามเทียนครับ เทียนจะซื้อไหมครับ ซื้อได้2จะซื้อของอาจารย์ ซื้อณจันซื้อโดน2เลยนะครับโอ้ย อาณาจักรล่มสลาย ค่ะ เทียนซื้อได้แค่1อยู่แล้วเนาะซื้อได้แค่1เพราะว่าไอ้นี้มันเต็มช่องแล้วนะครับ พร้อม แต่ กับ ก็ ว่า ล่มสลายอยู่ดีครูพอน้อยกว่า7แล้ว ตอนนี้อาณาจักรล่มสลายไป2อันเลยนะครับ ครูเจนคะ ครับว่า ครู ไง เจ ครั น บ คะ มีเริ่มเกมใหม่อีกรอบไหมคะ เฮ้ยเวลาไม่พอลูกเหลืออีกแค่ ไม่มี 10 นา ใคร ที ท ไม่มีใครทำอะไรได้แล้วตอนนี้ จะล้างแค้นใช่ไหมจะล้างแค้นเด็กๆครับตอนนี้ เดี๋ยวครูสรุปกะโหลกให้ฟังนะนี่ เราเล่นกันมาประมาณ 4-5 รอบนะครับ เราทำให้อาณาจักรล่มไป2 ครู อาณาจักร เป่าก็1กะโหลกเป่าก็1กะโหลก ใช่เนาะเราทำให้อาณาจักรล่มไป2อาณาจักรแล้วนะครับ แล้วก็อาณาจักรที่เหลือนะครับ รับไปคนละ1กะโหลก2กะโหลก3กะโหลกนะครับเนาะดังนั้นเกมนี้เนี่ยสะท้อนอะไรให้พวกเราเห็นว่ามนุษย์นั้น
ฆ่าฟันกันเองครับ มนุษย์นั้นน่ะแทนที่จะอยู่อย่างพอเพียงนะก็คืออ้าวตกลงกันเฮ้ยทุกคนเราตกลงกันเอากองทัพแค่คนละแค่นี้ก็พอนะทำไมเราไม่ตกลงกันตั้งแต่ต้นนะ เนาะ ไม่อะครูผมชอบเรื่องไปบุกคนอื่นนะครูมันสะใจแล้วก็สนุกดี การฆ่าคนอื่นเหมือนกันค่ะ แทนที่ว่าเราจะเพิ่มอาหารให้พอดีเอาขุดแค่รอบละ3ก็พอนะ ผมแทบไม่มีอาหารเลยครูตอนแรกเอาแต่กองทัพทั้งสิ้น แล้วค่อยมาเพิ่มเงินแล้วก็ค่อยเพิ่มอาหาร นี่แหละครับมนุษย์นะ มนุษย์เนี่ยเป็นสังคมที่แบบว่าอาจจะชอบการชิงดีชิงเด่นกันนะคือเห็นคนอื่นดีกว่าเราแล้วมันอยู่เฉยๆไม่ได้ ก็เหมือนกับการสร้างโมไอเนี่ยแหละครับพอเห็นโมไอของที่อื่นเนี่ยใหญ่กว่าของเราก็ทนไม่ได้เราก็ต้องไปตัดต้นไม้มาตัดหินมาตัดต้นไม้มาเพิ่มนะครับเนาะทีนี้อีกอาณาจักรหนึ่งก็ไม่แพ้กันนะครับ แต่ว่าอาณาจักรนี้ยิ่งใหญ่กว่าโมไอเยอะเลยนะครับอาณาจักรมายา มายาอ๋ออาณาจักรนี้มีเลขของตัวเองด้วยครู ใช่อาณาจักรนี้ฉลาดมากนะครับ สามารถคำนวณวันเขาเรียกอะไรปฏิทินได้คำนวณปฏิทินได้แม่นยำมาก แล้วเขาทำนายว่าโลกจะสลายในปี 2012ครูก็รอนะไม่สลาย เนาะปรากฏว่าอาณาจักรมายาเนี่ยนะเขาอยู่มาเป็นพันปีแล้วนะอยู่ทางแถวอเมริกากลางเนี่ยปรากฏว่ารุ่งเรืองมากมีคณิตศาสตร์ที่แบบว่าคนสมัยนี้เนี่ยยังสู้ไม่ได้เลย แล้วก็เทคโนโลยี ดารา การ ศาสตร์คณิตศาสตร์วิศวกรรม ใช่เทคโนโลยีการก่อสร้างของเขาเนี่ยล้ำหน้ามาก ทั้งที่เขามีแค่เครื่องมือหินนะเขาไม่มีเหล็กใช้เนาะเขาไม่รู้จักการหลอมเหล็ก แต่ว่าเขาใช้หินนี่แหละครับ สร้างโอ้โหพวกเนี่ยพีระมิดของเขาเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นเมืองนครหลายนครเลยนะครับ มีคนเป็นหมื่นเลยนะครับ เป็นแสนเลย เป็น ไม่ เครื่ ใช่ อง เป็นห บู มื่น ชาไม่มีเครื่องบูชา โอ้โหครูเมื่อกี้ที่ผมอ่านเขาบอกเมื่อกี้มีบอกว่าทำนายสุริโยปราคาแล้วก็จันทรุปราคาล่วงหน้าได้ด้วย ใช่เขาแม่นมากครับเพราะว่า จากมายาต้องมีเครื่องบูชานี่ ใช่เนี่ยเขาชอบบูชายันนะเขาจะไปแบบประเภทที่ว่าเอาเฉลยศึกมาจับมาบูชายันนะครับ แต่ก็ยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าอาณาจักรมายาเนี่ยอยู่ดีๆก็หายไปเลยนะเขาอยู่มาเป็นเวลาเกือบ1,000 ปีนะสักพักหนึ่งไร้ร่องรอยเลยครับ เคยมีคนอยู่เป็นหมื่นเป็นแสนหายหมด เหลือแค่ชนเผ่าที่แบบว่าอยู่กันแบบเป็นหมู่บ้านเล็กๆๆๆหาป่าหาของป่าเลี้ยงสัตว์ล่าสัตว์ก็นักโบราณคดีก็สงสัยเฮ้ยคนเหล่านี้หายไปไหนหมด เมืองเหล่านี้ทำไมถูกทิ้งร้างแล้วเดาดูซิ ก็ ว่า จนมายาในหมด มันออกจะดูใหญ่โตแล้วก็สุดยอดมากเลยนะครู ทีนี้สาเหตุเนี่ยเขาค่อยๆพบว่ามันมาจากอันนี้ครับอาณาจักรนี้ทำลายตัวเอง เพราะว่ามันเป็นการเกษตรแบบต้องถางต้นไม้ใหญ่ๆเอามาปลูกเป็นไร่เนี่ยไร่ข้าวโพดซึ่งต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็จะต้องเอาออกให้หมดใช่ไหมปรากฏว่าเขาตัดไม้ไปทำการก่อสร้างไปทำการเกษตรซะจนในที่สุดเนี่ยธรรมชาติไม่สามารถฟื้นคืนมาได้ครับแล้วบังเอิญว่ามันมีเจอแจ็คพอตในช่วงที่แล้งด้วยครับไม่รู้อยู่ดีๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของการหมุนของโลกเนี่ยนะครับการโคจรของโลกไปเจอช่วงแห้งแล้งเป็นเวลาติดต่อเนื่องกันเป็น100 ปีดังนั้นเมื่อป่ามันฟื้นไม่ได้แล้วก็ความชุ่มชื้นมันไม่มาอาณาจักรก็ถึงคราล่มสลายเห็นไหมครับเนี่ยครับอาณาจักรทั้งหลายแหล่เนี่ยมีจุดจบอาจจะไม่ใช่เพราะสงครามครับอาจจะเพราะทำลายตัวเองเพราะว่าใช้ทรัพยากรโดยที่ไม่ยั้งคิดเนาะเอาละเดี๋ยวครูมีวิดีโอตัวอย่างของอีสเตอร์ให้ดูนะครับให้ดูว่าเขาอยู่กันยังไงนะครับเด็กๆก็อาจจะจินตนาการไปถึงสมัยสัก800 ปีก่อนนะคนที่เอาเฮ้ยอะไรนี่โฆษณา ไม่เอาซันซิลไม่ใช้เร็ว เพราะฉะนั้นซันซิลเพื่อที่จะก่อนที่จะสร้างอีสเตอร์เอ็กต้องสระผมให้สะอาดก่อนค่ะ ๆสระผมอันนี้เมื่อประมาณ800 ปีก่อนนะครับ Slash and burn agriculture, it could be very destructive. They were clearing larger and larger expanses of land, cutting down the forests to feed more people. Over the centuries, the population grew by the thousands. Harvested trees became canoes and shelters, but many were felled for the sake of one singular obsession. เขาไปตัดไม้ทำแคนูทำการเกษตรแต่ที่สำคัญเนี่ยคือเอามาใช้นี่ Building Moai. building Moai Nearly all of the massive statues were carved from the soft stone of a single quarry.
ทำจากเหมืองหินอยู่ The มีแหล่งเดี islanders ยวนะครับ considered each to embody the spirit of their ancestors. สำหรับบูชาบรรพบุรุษ Some statues are over 30 feet tall and weigh more than 80 tons. These monoliths were moved from the quarry up to 6 miles across uneven terrain without the benefit of large animals or the wheel. นี่ It is เห็นไหมฮะ believed that trees could have been used as posts for rope systems มาใช้แทนระบบล้อเลื่อนนะครับ เป็นล้อเลื่อน or levers to make sleds or even as tracks that were laid across the island. Virtually all of these methods would have required that the trunks were frequently replaced. The moai are made larger and larger as the centuries pass. It seems like through time, there was strong competition for not only building great monuments to honor the ancestors, but also among chiefs for prestige and status. Hundreds of statues still litter the hillside, many abandoned in the process of moving or being carved. บางอันก็ทำไม่เสร็จแล้วก็ทิ้งเอาไว้เฉย One, known as El Gigante, the giant, would have stood over 7 stories high. ๆสูงเท่าตึก It 7 ชั้น suggests the islanders' ambition may have been greater than their resources. In the space of just a few centuries, the trees were used up. โอ้ยในที่สุดเขาก็สร้างไอ้รูปปั้นนี้นะครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความอะไรอะความล่มสลายของอาณาจักรในที่สุดเนาะซึ่งก็เป็นบทเรียนให้พวกเราต้องระวังนะครับ เราอย่าทำตัวแบบเกมนี้นะ เราอย่าทำตัวแบบเกมนี้นะโอเคเรียบร้อยครับ วันนี้จบแล้วด้วยบทเรียนที่มีบรรพบุรุษเขาของเราทำให้เราเห็นแล้วว่าทรัพยากรที่ถูกใช้ไปเยอะๆจะมาทำลายตัวเองยังไงนะเรียบร้อยครับ แล้วเจอกันอีกทีวันเสาร์หน้านะครับหรือใครอยากจะดูสปอยไหม